นักจิตวิทยาชื่อดังระดับโลกเดลคาร์เนกีกล่าวเอาไว้ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาเป็นนักธุรกิจอายุน้อยเป็นแม่บ้านเป็นนักเรียนหรือเป็นใครก็ตามหากคุณรู้เคล็ดลับเหล่านี้มันจะทำให้คุณเป็นคนเหนือคนมันจะทำให้คุณสร้างปาฏิหาริย์ขึ้นมาได้เคล็ดลับนี้จะช่วยทำให้คุณสามารถแก้ปัญหาในการสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นได้ คุณจะมีมุมมองใหม่ๆ มีเส้นทางใหม่ คุณจะเป็นที่รักของคนอื่นๆ มากขึ้น คุณจะสร้างมิตรภาพครั้งใหม่ได้ดีขึ้น คุณจะประสบความสำเร็จและร่ำรวยมากขึ้น คนอื่นๆ ก็จะยอมรับในตัวคุณมากขึ้น และคุณก็จะสามารถควบคุมทุกอย่างได้ สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่าจุดอ่อนจุดแข็งของมนุษย์เขียนโดยเดลคาร์เนกีเขาเป็นนักจิตวิทยาชื่อดังและเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์เขาเป็นนักจิตวิทยาที่เก่งมากๆคนหนึ่งที่สามารถทำให้ทุกคนดึงเอาความชื่นชอบและความหลงใหลของตัวเองออกมาใช้จนทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ถ้าในชีวิตของคุณเคยเจอปัญหาที่ทำให้รู้สึกแย่ รู้สึกหดหู่รู้สึกเป็นกังวลและดูเหมือนจะหาทางออกไม่ได้ หนังสือเล่มนี้จะช่วยคุณค้นหาวิธีแก้ปัญหาได้ เวลาที่มนุษย์เราทำอะไรผิด พวกเขามักจะชอบต่อว่าคนอื่นและไม่ยอมมองมาที่ตัวเอง สิ่งนี้คือความเป็นมนุษย์ มันคือจุดอ่อนของมนุษย์ ดังนั้นเวลาที่คุณต้องการที่จะต่อว่าใครสักคน จงรู้เอาไว้ด้วยว่าสุดท้ายแล้วมันจะกลับมาหาคุณ การวิจารณ์คนอื่นจะทำให้คนที่ถูกวิจารณ์ปิดกั้นและปกป้องตัวเองมากขึ้น การวิจารณ์เป็นสิ่งที่อันตราย มันเป็นการทำลายความเคารพในตัวของพวกเขา และมันจะทำให้พวกเขาอยากที่จะต่อสู้กลับ ถ้าคุณอยากให้คนอื่นเกลียดคุณมันก็ง่ายมาก คุณก็แค่ต่อว่าพวกเขาและวิจารณ์พวกเขาต่อไปเรื่อยๆ แต่ถ้าคุณอยากเป็นที่รักของคนอื่น คุณต้องพูดถึงแต่สิ่งดีๆของพวกเขา เวลาที่มีปัญหา เวลาที่มีปัญหากับคนอื่น ให้คุณหันกลับมามองตัวเอง การค้นหาความผิดพลาดของตัวเองก่อนที่จะไปต่อว่าคนอื่น มันจะทำให้คุณแก้ปัญหาได้ ก่อนที่คุณจะไปต่อว่าใคร ให้ลองคิดทบทวนดูก่อนว่า ถ้าคุณเป็นพวกเขาและตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น คุณจะทำแบบเดียวกันกับพวกเขาหรือเปล่า การคิดทบทวนในมุมกลับแบบนี้มันจะทำให้คุณเข้าใจคนอื่นมากขึ้น มีแต่คนโง่เท่านั้นที่ชอบต่อว่าแล้วก็บ่นด่าคนอื่น เพราะคนที่ฉลาดนั้นจะสามารถควบคุมตัวเองได้ คนฉลาดจะให้อภัยและเข้าใจคนอื่นเสมอ จุดอ่อนที่สำคัญของมนุษย์ที่มีแรงกระตุ้นสูงที่สุดคือ การได้เป็นคนสำคัญที่สุดสำหรับคนอื่น ทุกคนอยากได้คำชื่นชม ทุกคนอยากได้รับการยอมรับจากคนอื่น ถ้าคุณสามารถมอบมันให้กับพวกเขาได้ คุณจะสามารถควบคุมพวกเขาได้ คนส่วนใหญ่ 95%จะคิดถึงแต่ตัวเอง สิ่งที่คุณควรจะทำตอนนี้คือ หยุดคิดถึงแต่เรื่องของตัวเองก่อน แล้วพยายามคิดถึงข้อดีของคนอื่น จากนั้นก็ชื่นชมพวกเขาด้วยความจริงใจ อย่าคิดถึงแต่สิ่งที่ตัวเองต้องการเท่านั้น ลองพยายามมองหาข้อดีของคนอื่น จากนั้นก็ชื่นชมพวกเขา ให้กำลังใจพวกเขาอย่างจริงใจ หลายปีผ่านไป คุณอาจจะลืมในสิ่งที่คุณพูดชื่นชมพวกเขา แต่ทว่าสำหรับคนที่ได้ฟังคำชื่นชมนั้น พวกเขาจะจดจำไปทั้งชีวิต เคล็ดลับสุดยอดที่ทำให้ Rockefeller ประสบความสำเร็จในชีวิตคือคำชื่นชมที่จริงใจ คนที่รู้จักคิดเพื่อคนอื่น จะไม่จำเป็นต้องกังวลถึงอนาคตของตัวเอง เพราะเคล็ดลับความสำเร็จคือ คุณจะต้องรู้ว่าคนอื่นต้องการอะไร คุณจะต้องรู้ว่ามุมมองของเขาเป็นอย่างไร และสามารถมองเห็นได้จากตำแหน่งของพวกเขา มันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆ และทุกคนก็สามารถเรียนรู้ได้
แต่ 90% ของทุกคนในโลกนี้ไม่สามารถคิดแทนคนอื่นได้ เพราะพวกเขาเอาแต่อยากได้จากคนอื่น เพราะพวกเขาเป็นคนที่เห็นแก่ตัว ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ คุณต้องช่วยเหลือคนอื่น การคิดเพื่อคนอื่นจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ถ้าคุณไม่ต้องการให้ลูกของคุณสูบบุหรี่ คุณไม่จำเป็นต้องทะเลาะกับเขาหรือบังคับเขา คุณแค่บอกกับเขาว่าการสูบบุหรี่อาจจะทำให้เขาไม่สามารถเข้าร่วมกับทีมเบสบอลที่เขาชื่นชอบได้ หรือการสูบบุหรี่อาจจะทำให้เขาไม่สามารถชนะการวิ่ง 100 เมตรได้ วิธีที่ดีที่สุดในการโน้มน้าวคนอื่นคือทำให้พวกเขารู้สึกต้องการทำในสิ่งที่คุณอยากให้เขาทำ วิธีการคือ คุณต้องไม่พูดถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการ ถ้าคุณต้องการให้ลูกคุณเลิกสูบบุหรี่ คุณต้องทำให้พวกเขารู้สึกว่าต้องการเลิกสูบบุหรี่เอง โดยการบอกผลเสียที่เกิดขึ้นถ้าเขายังสูบบุหรี่ต่อไป การรู้จักคิดแทนคนอื่น มันจะทำให้คุณรู้ว่า พวกเขารู้สึกและต้องการอะไร คนที่ไม่รู้จักเห็นอกเห็นใจคนอื่น ไม่เคยใส่ใจคนอื่น ชีวิตของพวกเขาจะต้องพบกับปัญหาใหญ่ คุณควรรู้เอาไว้ว่า การใส่ใจคนอื่นอย่างจริงใจ จะทำให้คุณสร้างมิตรภาพที่ดีกับพวกเขาได้ ดังนั้น ถ้าคุณอยากมีเพื่อนแท้ ถ้าคุณอยากเป็นที่รักของคนอื่น กฎข้อแรกที่คุณต้องมีคือ ใส่ใจคนอื่นอย่างจริงใจ จงรักษาจิตใจของตนเองให้ดีอยู่เสมอ จงกล้าหาญจริงใจและมองโลกในแง่ดี การมีจิตใจที่ดีจะช่วยให้คุณเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ มนุษย์เราสร้างวัฒนธรรมขึ้นมาจากความฝันของพวกเราเองทั้งนั้น ถ้าคุณภาวนาอย่างตั้งใจ ความฝันของคุณจะกลายเป็นจริง จงมีความสุขเข้าไว้ และจงยิ้มให้กับคนอื่นเสมอ เพราะการกระทำสำคัญกว่าคำพูด ความหมายของรอยยิ้มบนใบหน้าของคุณนั้น มันจะบ่งบอกคนที่เห็นรอยยิ้มของคุณว่า คุณชอบเขา เขาทำให้คุณมีความสุข และคุณดีใจที่ได้พบเขา แต่ทว่าถ้ารอยยิ้มของคุณไม่จริงใจมันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะรอยยิ้มไม่สามารถโกหกได้ และไม่มีใครต้องการรอยยิ้มที่เสแสร้ง รอยยิ้มที่จริงใจเท่านั้นที่มีคุณค่าต่อความรู้สึก เพราะฉะนั้น จงยิ้มให้คนอื่นอย่างจริงใจและจงยิ้มจากหัวใจของคุณ มีคำกล่าวโบราณของชาวจีนบอกเอาไว้ว่า คนที่ไม่รู้จักวิธียิ้ม และวิธีปฏิบัติกับผู้อื่นอย่างถูกต้อง จะไม่สามารถทำธุรกิจได้ รอยยิ้มนั้นไม่จำเป็นต้องลงทุนอะไรมากมาย แต่มันทำให้คนอื่นมีความสุขได้ โดยที่คุณเองก็ไม่ต้องสูญเสียอะไร รอยยิ้มนั้นมันเกิดขึ้นได้ในเวลาแค่ไม่กี่วินาที แต่คุณจะจดจำมันไปทั้งชีวิต และไม่ว่าคุณจะรวยหรือจน คุณก็ต้องการรอยยิ้ม เพราะว่ารอยยิ้มนั้นมันทำให้คุณรู้สึกร่ำรวยได้จากจิตใจของคุณเอง รอยยิ้มทำให้ครอบครัวมีความสุข มันสามารถช่วยให้เราทำธุรกิจได้ มันสร้างความเชื่อใจ สร้างมิตรภาพ มันดีกว่าคำพูดสวยหรูหลายเท่านัก มันคือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าได้พักผ่อน ในเวลาที่คุณเหนื่อยล้า มันช่วยให้แสงสว่าง ในเวลาที่คุณหลงทางมันก็จะเป็นเหมือนเวทมนต์ คุณไม่สามารถใช้เงินซื้อรอยยิ้มที่จริงใจได้ ไม่สามารถหยิบยืมจากคนอื่นได้ และไม่สามารถขโมยมันจากคนอื่นได้เช่นกัน ในวันที่คุณยุ่งและเหนื่อยล้ามากเกินไป แค่คุณยิ้ม คุณก็จะกลายเป็นที่รักของคนอื่นๆได้ ดังนั้น ถ้าคุณอยากให้คนอื่นชื่นชอบคุณ ถ้าคุณอยากเป็นที่รักของคนอื่น กฎข้อที่ 2 คือจงยิ้มและยิ้มอย่างจริงใจ คาร์เนกีมีศิลปะในการเป็นผู้นำที่ดี เขามีพรสวรรค์ตั้งแต่ยังเด็ก ตอนที่เขาอายุ 10 ขวบ เขาค้นพบว่าทุกคนให้ความสำคัญกับชื่อของตัวเอง
มีคนมากมายที่พยายามหาเหตุผลให้ตัวเองเวลาที่จำชื่อคนอื่นไม่ได้แท้จริงแล้วพวกเขาแค่ไม่อยากเสียเวลาไปจำแค่นั้นเองการที่เราจะเป็นคนที่ดูสุภาพได้นั้นเกิดจากการเสียสละเล็กๆน้อยๆการจำชื่อของคนอื่นอาจจะทำให้คุณเสียเวลาแต่มันเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับการทำธุรกิจและการเข้าสังคม วิธีที่ง่ายที่สุดในการทำให้คนอื่นรู้สึกดีกับคุณคือการจำชื่อของทุกคนให้ได้เพราะมันจะทำให้พวกเขารู้สึกว่าเขามีความสำคัญดังนั้นถ้าคุณอยากให้คนอื่นชื่นชอบคุณถ้าคุณอยากเป็นที่รักของคนอื่นกฎข้อที่3คือจงจำชื่อของทุกคนที่คุณเคยคุยด้วยให้ได้ บางครั้งการรับฟังคนอื่นก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการให้ความเคารพพวกเขา ถ้าคุณไม่อยากถูกหัวเราะเยาะไม่อยากให้ใครไปจากคุณหรือดูถูกคุณ คุณก็ควรเป็นผู้ฟังที่ดี เวลาที่คนอื่นคุยกันอยู่ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณมีความรู้มากกว่าพวกเขาในบางครั้ง แต่ทว่าผู้คนที่คุณคุยด้วยนั้น จะให้ความสนใจในสิ่งที่เขาเป็นมากกว่าสิ่งที่คุณเป็น ถ้าคุณอยากเป็นที่รักของคนอื่น คุณต้องเรียนรู้ที่จะรับฟังคนอื่น คุณจะต้องให้ความสนใจกับพวกเขาก่อน คุณจะต้องตั้งคำถามในสิ่งที่พวกเขาชื่นชอบและอยากจะตอบ คุณจะต้องเชียร์ให้พวกเขาพูดในสิ่งที่พวกเขาอยากจะพูด เพราะเคล็ดลับที่สำคัญในการทำธุรกิจคือตั้งใจฟังคนคนหนึ่งพูดอย่างจริงใจดังนั้นถ้าคุณอยากเป็นที่รักของคนอื่นกฎข้อที่4คือเป็นผู้ฟังที่ดีบทสนทนาที่จะเป็นความทรงจำไม่มีวันลืมคือบทสนทนาที่คุณให้คนที่คุณคุยด้วยได้พูดถึงสิ่งที่พวกเขามีความรู้เกี่ยวกับมันเป็นอย่างดีคุณต้องรู้ว่าสิ่งที่พวกเขาสนใจคืออะไร เพื่อจะได้เตรียมตัวเตรียมหัวข้อเอาไว้สำหรับคุยกับพวกเขา ดังนั้นถ้าคุณอยากให้ใครช่วยเหลือคุณ ถ้าคุณอยากเป็นที่รักของคนอื่น กฎข้อที่5คือเวลาคุยกับใครต้องให้เขาได้พูดในสิ่งที่พวกเขาสนใจ ถ้าคุณเริ่มต้นได้ด้วยการหาจุดเด่นของคนอื่น มันจะทำให้คุณรู้ว่าพวกเขามีจุดเด่นอะไร จากนั้นคุณก็ชื่นชมพวกเขาจากใจจริง คุณจะต้องทำให้พวกเขารู้สึกว่าพวกเขาเป็นคนสำคัญ คนเราคาดหวังจะให้คนอื่นๆรอบตัวให้การยอมรับ คนเราอยากที่จะให้ตัวเองเป็นที่สนใจของคนอื่น ไม่มีใครต้องการให้คนอื่นมาเสแสร้งทุกคนต้องการให้คนอื่นมีความจริงใจกับตัวเองทั้งนั้น คนเราทุกคนต่างก็คาดหวังว่าจะมีเพื่อนที่จริงใจ มีเพื่อนแท้ที่รักและปรารถนาดีต่อกันจริงๆ ดังนั้นสิ่งที่คนเราทุกคนต้องการจากคนอื่นก็ต้องรู้จักที่จะมอบให้คนอื่นด้วย ถ้าจะถามว่าจะต้องทำเมื่อไหร่ทำที่ไหนคำตอบก็คือทำได้ทุกที่ทุกเวลา ถ้าคุณอยากทำให้คนอื่นจำคุณได้ คุณจะต้องทำให้พวกเขารู้สึกว่าพวกเขามีความสำคัญกับคุณ และรู้สึกได้ว่าคุณมีความจริงใจให้กับพวกเขา ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่มีความสุข ก็อย่าต่อว่าใครมากเกินไป ในทางกลับกัน คุณควรจะชื่นชมคนอื่นด้วยความจริงใจ ดังนั้นถ้าคุณอยากเอาชนะใจใคร ถ้าคุณอยากเป็นที่รักของคนอื่น กฎข้อที่6คือทำให้พวกเขารู้สึกว่าพวกเขาเป็นคนสำคัญสำหรับคุณ คุณไม่สามารถเอาชนะคนอื่นได้ด้วยการโต้เถียง เพราะเวลาที่คุณโต้เถียงกับใครสักคนคุณจะไม่ได้อะไรเลย ไม่ว่าคุณจะชนะหรือแพ้ ทั้งสองฝั่งก็จะยืนหยัดอยู่ในจุดยืนของตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม ลองเปรียบเทียบดูว่าคุณอยากจะเถียงชนะหรือว่าอยากทำให้คนอื่นรู้สึกดีกับคุณ ในพระพุทธศาสนาของพวกเราบอกว่าความเกลียดจะทำให้คุณพ่ายแพ้ ความรักเท่านั้นที่จะยับยั้งความเกลียดชังได้ ลินคอล์นบอกว่าถ้าคุณอยากได้อะไรที่ยิ่งใหญ่ คุณต้องเลิกใส่ใจสิ่งเล็กๆน้อยๆ
การโต้เถียงกับคนอื่นมันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่มันจะทำให้คุณสูญเสียการควบคุมตัวเอง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณควรจะรู้จักถ่อมตัวกับคนอื่นก่อนเสมอ การหลีกเลี่ยงการโต้เถียงคือทางเลือกเดียวที่จะทำให้คุณได้รับชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่มีใครชอบให้คนอื่นมาชี้ข้อผิดพลาดของตัวเอง หากมีใครมาต่อว่าหรือบอกว่าความคิดของเราผิด เราก็จะหาเหตุผลเพื่อปกป้องความคิดของเราเสมอ เราจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อปกป้องตัวเอง ยิ่งมีใครพยายามกดดันเรา เราก็จะยิ่งไม่ยอมรับ คุณต้องรู้วิธีในการจัดการกับคนอื่นและกับตัวเอง วิธีในการจัดการกับตัวเองข้อแรกคือต้องไม่โต้เถียงเวลาที่คนอื่นมาชี้ข้อผิดพลาดของคุณ คุณต้องถ่อมตัวเวลาที่แสดงความคิดเห็นของตนเอง หากคุณทำได้ การเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้คุณมีทักษะในการสื่อสาร มันจะทำให้คุณให้ความเคารพความคิดเห็นของคนอื่น และมันจะทำให้คุณไม่ต่อว่าคนอื่น การไม่ต่อว่าคนอื่น การไม่ทำให้คนอื่นโกรธ การไม่ทะเลาะกับคนอื่น และการให้ความเคารพคนอื่นนั้น เป็นทักษะสำคัญในการเข้าสังคม มันคือวิธีที่จะทำให้คุณสามารถหลีกเลี่ยงการสร้างศัตรูได้ คนที่โง่เขลาจะโต้เถียงเพื่อปกป้องตัวเองเมื่อทำผิด แต่คนที่กล้าหาญจะยอมรับความผิดพลาดของตัวเองและจะได้รับการให้อภัย การยอมรับความผิดพลาดของเราอย่างซื่อสัตย์เป็นทักษะที่สำคัญในการเข้าสังคม ดังนั้นเมื่อคุณทำผิด คุณจะต้องยอมรับความผิดพลาดของตัวเองและแสดงความรับผิดชอบให้รวดเร็วที่สุด ถ้าคุณอยากให้คนอื่นยอมรับในตัวคุณ คุณก็ควรที่จะเป็นเพื่อนที่ดีของเขาก่อน เวลาที่คุณโมโหและตะคอกใส่ใครสักคน มันจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น แต่มันจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่คุณตะคอกใส่ เขาจะรู้สึกเศร้าเสียใจหรือโกรธแค้นคุณไหม วิธีการที่รุนแรง มันจะยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีก แต่วิธีการที่จริงใจและคำพูดที่นุ่มนวลคือโอกาสที่จะทำให้พวกเขายอมรับคุณได้ จงจำเอาไว้ว่า ความอ่อนโยนนั้นมีพลังเหนือกว่าความรุนแรง หากคุณจำเป็นต้องวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น สิ่งที่คุณต้องทำเป็นอันดับแรกคือ คุณต้องชื่นชมพวกเขาอย่างจริงใจ การชื่นชมคนอื่นก่อนที่จะพูดถึงข้อผิดพลาดของเขาเป็นสิ่งที่ดี เพราะการที่คนเราได้ยินสิ่งดีๆ ก่อนที่จะรู้ถึงข้อผิดพลาดของตัวเอง มันจะทำให้รู้สึกดี และมีกำลังใจที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดนั้น สิ่งที่คุณต้องจดจำไว้อีกอย่างก็คือ อย่าชี้ข้อผิดพลาดของคนอื่นตรงๆ เพราะมันจะเป็นการทำลายความเคารพตัวเองของพวกเขา คุณต้องใช้วิธีพูดอ้อมๆทำให้พวกเขาเข้าใจคุณ พวกเรามาดูตัวอย่างคุณชเวเบิร์กกัน ในวันที่เขาไปเยี่ยมชมโรงงานเหล็ก มีคนงานกลุ่มหนึ่งกำลังสูบบุหรี่ในที่ห้ามสูบ บนกำแพงก็ยังมีป้ายบอกอีกว่าห้ามสูบบุหรี่ คุณชเวเบิร์กไม่ได้ต่อว่าพนักงาน แต่เขาส่งบุหรี่ให้กับคนงานของเขาและพูดว่า ทุกคนไม่ต้องขอบคุณที่ผมให้บุหรี่ แต่ถ้าเกิดว่าพวกคุณออกไปสูบบุหรี่ข้างนอกโรงงานผมจะดีใจมาก หลังจากนั้นก็ไม่มีคนงานสูบบุหรี่ในที่ที่มีป้ายห้ามสูบอีกเลย ถ้าคุณอยากให้ใครทำอะไรให้กับคุณ อย่าใช้วิธีออกคำสั่ง แต่ควรขอให้พวกเขาทำให้ เจ้านายทุกคนจำเป็นต้องรู้ถึงความสำคัญในการรักษาหน้าคนอื่น เพื่อที่จะได้ไม่ทำลายความรู้สึกของคนอื่น อย่าต่อว่าใครต่อหน้าคนอื่นๆ โดยไม่คิดถึงหน้าของพวกเขา เพราะคนที่เก่งจริงจะไม่สนใจแต่เพียงความสำเร็จของตัวเองเท่านั้น แต่พวกเขาจะรู้จักรักษาหน้าของคนอื่นด้วย กุญแจสำคัญที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณคือทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก่อน อย่าเพิ่งไปกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง จงใช้ชีวิตของคุณในวันนี้อย่างอิสระเต็มที่
คุณจะมีอำนาจทุกอย่างในชีวิตของคุณเองเพียงแค่คุณใช้ชีวิตของคุณในวันนี้อย่างอิสระเต็มที่เพียงแค่นี้ก็จะทำให้การเดินทางของคุณนั้นปลอดภัยในการเดินทางชีวิตของคุณนั้นคุณจะพบว่าในแต่ละส่วนมีความแตกต่างกันเมื่อคุณตัดเรื่องราวของเมื่อวานนี้ออกไปและหยุดความกังวลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นในพรุ่งนี้ คุณก็จะปลอดภัย เพราะว่าคุณมีวันนี้สำหรับตัวเองแล้ว จงลืมอดีตทั้งหมด ตัดทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อวานออกไป อย่าแบกรับเรื่องราวหนักๆในอดีตพวกนั้นไว้ เพราะมันจะส่งผลกระทบกับคุณในวันนี้ คุณควรจะเก็บสิ่งที่แย่ๆพวกนั้นเอาไว้นอกประตู อนาคตของคุณเองก็ขึ้นอยู่กับวันนี้ อย่าคาดหวังมากจนเกินไปสำหรับวันพรุ่งนี้ ถึงแม้ว่าคุณจะต้องปกป้องโลก แต่มันก็ยังต้องขึ้นอยู่กับวันนี้ของคุณ อย่าเสียเวลาเป็นกังวลกับอนาคต จงเปลี่ยนแปลงสไตล์การใช้ชีวิต และใช้ชีวิตของคุณในวันนี้อย่างอิสระเต็มที่ คุณต้องรวบรวมสติปัญญาและความหลงใหลของคุณเข้าด้วยกัน เพื่อทำให้สิ่งที่คุณต้องทำในวันนี้ออกมาให้สมบูรณ์แบบ สิ่งที่รบกวนจิตใจคนเรามากที่สุดคือความกังวล มันจะทำให้เกิดความเครียดและเกิดปัญหาต่างๆตามมา คุณจะต้องขจัดมันออกไป วิธีที่จะช่วยให้คุณขจัดความกังวลมี3ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนแรก สงบนิ่งเวลาวิเคราะห์ปัญหา ขั้นตอนที่2ยอมรับผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดให้ได้ ขั้นตอนสุดท้ายใช้พละกำลังและเวลาเพื่อเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงแก้ไข การยอมรับสิ่งที่คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ มันจะทำให้คุณสามารถก้าวข้ามผ่านปัญหาต่างๆไปได้ มีคนมากมายที่เอาแต่ปฏิเสธไม่ยอมรับผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดในชีวิต เพราะพวกเขาไม่ต้องการที่จะรักษาสิ่งที่พวกเขามีเอาไว้ให้ได้มากที่สุด พวกเขาไม่อยากแม้แต่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ การทำให้จิตใจสงบในการเผชิญสถานการณ์ที่แย่ที่สุดได้ มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการมีชีวิตใหม่ เพราะมันไม่มีอะไรที่จะต้องสูญเสียไปมากกว่านี้อีกแล้ว ดังนั้นเวลาที่คุณกังวลจงถามตัวเองว่าผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดคืออะไร จากนั้นก็ยอมรับผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดนี้ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันใจเย็นๆและค่อยๆคิด พยายามหาทางที่ดีที่สุดเพื่อที่จะแก้ปัญหาให้ได้ ถ้าคุณสละเวลาวิเคราะห์ความจริง คุณก็จะมีสติปัญญาที่จะสามารถแก้ไขความกังวลทุกอย่างของคุณได้ ชีวิตของคนเรานั้นสั้นมาก แต่เวลาส่วนใหญ่ของคุณ แต่เวลาส่วนใหญ่ของคนเราก็หมดไปกับการกังวลกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เรามักจะถูกรบกวนโดยสิ่งเล็กๆน้อยๆ และมันก็ทำให้ทุกวันของเราไม่มีความสุข เพราะว่าเราไปให้ความสำคัญกับมันมากเกินไป ชีวิตของเรานั้นสั้นมาก อย่าให้สิ่งเล็กๆน้อยๆมาทำให้คุณต้องเป็นทุกข์ ความกังวลและความเสียใจของคนเรา ทั้งหมดนั้นมันไม่ได้มาจากความเป็นจริง แต่ล้วนมาจากจินตนาการของพวกคุณเอง คุณควรลืมความกังวลของคุณไปก่อนที่มันจะทำร้ายคุณ คุณควรทำตัวให้เหมือนกับต้นไม้ที่อ่อนโยนไปตามสายลม ทำตัวเหมือนน้ำที่เปลี่ยนรูปไปตามภาชนะที่ใส่ คุณควรที่จะมีความสุขและยอมรับความจริง ความจริงที่คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ คุณควรจะรู้ว่าชีวิตของคุณนั้นเต็มไปด้วยสีสัน ทุกคนควรมีทัศนคติบวกในการเผชิญสิ่งต่างๆ เพราะความคิดของเรานั้นสร้างชีวิตให้กับเรา ความคิดของคุณสามารถเปลี่ยนนรกให้กลายเป็นสวรรค์ และในขณะเดียวกันก็สามารถเปลี่ยนสวรรค์ให้กลายเป็นนรกได้เช่นกัน เราต้องรีบตัดความคิดแย่ๆทิ้งไปให้เร็วที่สุด เพราะว่ามันเลวร้ายเสียยิ่งกว่าเนื้องอกในร่างกายของคนเสียอีก ไม่ว่าสภาพแวดล้อมภายนอกจะเป็นอย่างไร ก็ไม่สามารถทำร้ายตัวคุณได้เท่ากับความคิดของคุณเอง เวลาที่เราเปลี่ยนความคิด
มันจะส่งอิทธิพลในอีกรูปแบบหนึ่งกลับมาสู่เราเวลาที่เราเปลี่ยนความคิดให้ไปในทางที่ดีขึ้นชีวิตของเราก็จะดีขึ้นเมื่อคุณมีความคิดที่มีความสุขและทำให้ตัวเองมีความสุขความสุขที่แท้จริงก็จะมาหาคุณเองความรู้สึกโกรธและเกลียดชังนั้นมันจะทำให้คุณนอนไม่หลับกินไม่ลงและรู้สึกกดดันมันเป็นการทำร้ายร่างกายของคุณเองมันจะทำให้คุณสูญเสียความสุข อย่าใช้เวลาที่มีค่าของคุณไปคิดถึงคนที่คุณไม่ชอบ การทำแบบนั้นมันจะทำให้คุณเป็นทุกข์ การที่เราไม่รู้วิธีโกรธและเกลียดชังนั้นเป็นสิ่งที่โง่ แต่การที่เราไม่เคยโกรธและเกลียดชังนั้นเป็นสิ่งที่ฉลาด ผู้คนมากมายบนโลกใบนี้รู้สึกเดียวดาย รู้สึกไม่มีใครสนใจ จึงทำให้พวกเขารู้สึกกังวล พวกเขาคาดหวังว่าจะได้รับความรัก แต่ก็เอาแต่ขอให้คนอื่นมารัก หากคุณอยากได้ความรักจงมอบความรักให้กับคนอื่นโดยไม่มีเงื่อนไข และไม่คาดหวังว่าจะได้รับสิ่งตอบแทนกลับมา วิธีเดียวที่จะทำให้คุณมีความสุขคืออย่าคาดหวังว่าคนอื่นจะให้สิ่งตอบแทนกับคุณ คุณควรรู้สึกมีความสุขเวลาที่คุณได้เป็นผู้ให้กับคนอื่น สิ่งดีๆในชีวิตคนเรามีมากถึง 90%และอีก 10%คือสิ่งที่ไม่ดี ถ้าคุณอยากมีความสุข คุณต้องให้ความสำคัญกับสิ่งดีๆ 90%นั้น และลืมสิ่งไม่ดี 10%ที่เหลือไป คนเราไม่เคยนึกถึงสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว แต่ชอบนึกถึงสิ่งที่เราไม่มีอยู่บ่อยๆ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่แย่มาก แล้วมันก็ทำให้เราต้องรู้สึกเจ็บปวดมากกว่าสิ่งอื่นใด ถ้าคุณอยากมีความสุขจงจำเอาไว้ว่าไม่ต้องเหมือนใครแค่เป็นตัวของตัวเองจุดอ่อนของมนุษย์คือความปรารถนาคือความอยากจะมีอยากจะได้อยากเป็นที่รักอยากเป็นคนสำคัญคนที่สามารถให้สิ่งเหล่านี้กับคนอื่นได้จะเป็นคนเหนือคนและจะควบคุมคนอื่นได้จุดแข็งของมนุษย์คือการขจัดและการแก้ปัญหาคนที่มีทัศนคติที่ดีคนที่มีความคิดบวกจะสามารถยอมรับการเปลี่ยนแปลงสามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ด้วยตัวเองพวกเขาจะมีชีวิตอิสระเสรีเป็นตัวของตัวเองและมีความสุขการเรียนรู้สามารถเปลี่ยนแปลงคุณได้ถ้าคุณเรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้จนเข้าใจอย่างท่องแท้มันจะทำให้คุณสามารถสร้างปาฏิหาริย์ขึ้นได้คุณจะได้สิ่งต่างๆมากมายคุณจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นคุณจะเป็นที่รักและชื่นชอบของคนอื่นและคุณจะสามารถควบคุมทุกสิ่งได้ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้จุดอ่อนจุดแข็งของมนุษย์ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรักและถ้ารักในการพัฒนาตัวเองกดติดตามเลยครับ